two, two, shake, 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 one, two. จะมีทางไหมให้เธอมาสนใจลองหันมองหน่อยฉันยังคอยแอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้มีรักเต็มปรีพร้อมยอมพลีและฉันเองและฉันเองละช่วยลองหันมองหน่อยฉันยังคอยแอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้มีรักเต็มปรีพร้อมยอมพลีแค่อยากมีรักสักทีรออยู่ตรงนี้นะคนดีฉันเองสวัสดีครับการครับผมร้องนำครับผมครับผมกิ๊กนะครับเล่นเบสครับครับหนุ่มครับกีตาร์ครับผมป้อมนะครับตีกลองครับผมบอลคีย์บอร์ดครับจริงก็ไม่ได้ตั้งใจพักครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้หายไปไหนครับยังอยู่ในวงการดนตรีครับแต่ว่ายังอาจจะปีตัวเองเป็นเบื้องหลังครับผมแทนที่จะเป็นเบื้องหน้าอย่างตอนนี้ครับผมครับแล้วก็แต่ละคนก็จะมีกิจกรรมนะครับของแต่ละคนไปครับผมครับก็คนพบหลายอย่างครับหมายถึงในด้านไหนดีครับจริงๆถ้าเกิดด้านเพลงนะครับก็เราก็โตขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจเพลงมากขึ้นหมายถึงว่าเข้าใจในสิ่งที่คนที่เป็นศิลปินสื่อออกมาในฐานะคนฟังแล้วก็เข้าใจในฐานะที่เราเองเป็นผู้ที่ผลิตเพลงแล้วก็ต้องการที่จะทำงานเพลงให้คนฟังอะไรครับจากเมื่อก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทำไปด้วยความสนุกแต่ตอนหลังๆพอโตขึ้นเนี่ยรู้สึกเฮ้ยเราอยากสื่อสิ่งดีๆให้กับผู้ฟังมากขึ้นอยากให้เขาฟังและให้เขาดื่มด่ำให้เขาได้รู้มีนิ่งในสิ่งที่เราสื่อที่อยู่แฝงอยู่ในเนื้อเพลงนะครับก็ได้เติบโตขึ้นครับป้าเป็นคนแต่งชื่อวงจริงๆหลายคนอาจจะสื่อความหมายเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะจริงๆพวกเราตั้งใจว่าชื่อฮัมเนี่ยก็คือการได้จำเนื้อเพลงไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนพวกเราแต่งเพลงกันเนี่ยเนื้อเพลงมันจะยังไม่ออกมามันจะออกมาแต่ทำนองที่อยู่ในคอมันก็จะเป็นการฮัมเพลงมากกว่าเราก็เลยหยิบคำนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาเป็นชื่อวงอะไรเงี้ยครับแต่คนก็จะเข้าใจเป็นอะไรนะเพราะว่ามันมีโปรเจกต์นึงของเราที่มันเป็นเพลงวงฮีขึ้นมาไงอะไรประมาณนั้นแต่ละคนก็จะมีฝีไม้ฝีมือในการเล่นดนตรีกันในสมัยนั้นยุคนั้นก็จะแต่ว่าพอดีว่าถ้าใครเล่นชิ้นไหนได้เก่งกว่าคนนั้นก็จะได้รับหน้าที่นั้นไป แล้วปรากฏว่าของการเขาจะเก่งในเรื่องของการแต่งเพลงนี้เขาก็จะได้รับหน้าที่นี้ไปกิ๊กก็จะเล่นเบสเก่งผมเมื่อก่อนกิ๊กตีกองครับแต่ว่าผมเล่นกองเก่งกว่าครับผมก็เลยแย่งเขามาอะไรเงี้ยตีกองต่อยิงโชคคนนี้ก็ตีกองเหมือนกันแต่ว่าผมเก่งที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าคือทุกคนเริ่มเล่นดนตรีแล้วก็เริ่มเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วก็ตอนมหาลัยก็ยังเล่นด้วยกันมาตลอดมันก็เลยแบบผูกพันกันมันมีมิติอื่นมากกว่าการเล่นดนตรีละมันก็เลยผูกพันเหมือนมีชีวิตมาผูกพันกันแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยการเล่นดนตรีก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับความคิดถึงที่เรามีต่อ
แฟนเพลงอ่ะก็คือเราจะสื่อออกมาในเรื่องของเพลงซะมากกว่าเป็นไปตามวาระโอกาสที่เราจะอยู่รวมกันหมายถึงสมาชิกของวงนะครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์กันเมื่อไหร่เท่านั้นเองแต่ยังมีความตั้งใจอยู่ทุกๆวันว่าเราอยากจะทำเพลงออกมาเป็นงานศิลปะเพื่อสื่อให้เพื่อนๆฟังครับผมก็จนมาถึงตอนนี้ก็ได้มีโอกาสแล้วครับผมแล้วก็เลยเริ่มโปรเจกต์นี้กันเลยครับผมแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ด้วยครับเพลงฝันที่เป็นจริงนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของวงฮัมนะครับก็เป็นเพลงรักที่อบอุ่นแล้วก็น่าฟังนะครับเหมาะกับทุกคนที่มีความรักนะครับส่งเพลงนี้หาคนที่คุณรักนะครับผม1 2 3ฝันไปหรือเปล่าบอกกับฉันว่าไม่ได้ฝันไปพบเธอครั้งใดใจของฉันก็เพลินมะลายสายตาของเธออ่อนโยนและไม่ทำร้ายใครหัวใจพ่ายแพ้ให้กับเธอแค่เพียงผู้เดียวต่อให้มีนางฟ้าแปลงกายลงมาไม่เคยจะสนใจต่อให้ใครจะดีเลิศและเท่าไรไม่ได้ทำในใจฉันหวั่นไหวมีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่ทำให้คลั่งใครรู้ไหมเธอคือความฝันจะดีเลิศเลิศเท่าไรไม่ได้ทำให้ใจฉันหวั่นไหวมีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่ทำให้คลั่งใครรู้ไหมเธอคือความฝันที่กลายเป็นจริงภาวนาให้มันไม่ใช่แค่ฝันเหมือนครั้งที่เคยผ่านมาไม่ต้องการเป็นเพียงเจ้าชายที่นี่Satisfied to light at you You beautify And you shine just like a J-Ro No, no Impossible Nobody know We never go My couple of us To think of the world Someone that you made The dream come true Always and everything For you Trust me I'll cousin your suit Open your eyes Why does it Listen your heart What are you looking for ต่อให้มีนางฟ้าแปลงกายลงมาต่อให้ใครจะดีเลิศเท่าไรไม่ได้ทำในใจฉันหวั่นไหวมีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่ทำให้คลั่งใครรู้ไหมเธอคือความฝันที่กลายเป็นจริงที่มีหวังที่มีคาดหวังไม่มีไม่มีไม่มีอีกแล้วไม่มีไม่มีไม่มีอีกแล้ว
็ฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับผมเพลงฝันที่เป็นจริงนะครับผมก็ติดตามได้ทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Joox นะครับ Spotify นะครับรวมถึงทาง Mono Music ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากงานเราจะมี Meet and Greet Concert ด้วยนะครับในวันที่19พฤษภาคมนี้นะครับผมถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมคอนเสิร์ตนะครับก็เข้าไปที่แฟนเพจของทำได้เลยนะครับผมทำแบนด์นะครับผม HUMBAND นะครับผมแล้วเจอกันงานคอนเสิร์ตนะครับ